ได้แล้วครับ 예, 우리 같이 인사 나누겠습니다. 사와디캅. ครับเราจะทักทายด้วยกันนะครับสวัสดีครับ 사와디캅. 네, 우리 주위 분들과 함께 인사 나누도록 하겠습니다. ครับเราจะทักทายพี่น้องที่อยู่ข้างๆของเรานะครับ สวัสดีครับ 사와디캅. สวัสดีครับ 네. 감사드립니다. 그러면 제가 기도하고 예, 오늘 하나님 말씀 함께 나누도록 ครับ 하겠습니다. และจะได้หากับพระเจ้านะครับและแบ่งปันพระเจ้าพระเจ้าวันนี้ด้วยกันนะครับ 기도하겠습니다. จะอธิษฐานนะครับ 하나님 아버지 참으로 감사드립니다. พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้า 하나님의 큰 사랑과 그 은혜에 감사드립니다. ขอบคุณในพระคุณและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 오늘 이 시간 또 우리와 함께하여 주셔서 감사드립니다. และขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นทรงสถิตกับเราในเวลานี้ด้วย 우리의 삶을 통하여 하나님께 영광과 기쁨이 되기를 기도합니다. เราอธิษฐานกับพระเจ้าโดยพลังชีวิตของเราขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วย 하나님의 사랑을 늘 기억하고 또 함께하시는 주님도 늘 기억할 수 있도록 인도하여 주십시오. ขอพระเจ้าที่จะทรงนำชีวิตของเราที่เรานั้นจะมีการระลึกถึงพระเจ้าและพระเยซูที่สถิตอยู่กับเราเสมอด้วย 또한 내일까지 우리 수코타이에서 전도 집회가 진행 중에 있습니다. จนถึงวันพรุ่งนี้กำลังจะมีการประกาศข่าวประเสริฐที่สุโขทัยอยู่ 우리 말씀을 전하시는 이경준 목사님 또 함께하시는 우리 모든 분들 하나님 인도하여 주시고 이끌어 주십시오. ขอพระเจ้าที่จะทรงนำอาจารย์อินทรงซองที่ประกาศพระเจ้าของพระเจ้า และพี่น้องทุกคนที่กำลังเข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้อยู่ด้วย 하나님께 감사드리며 우리 주님 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. ขอบพระคุณพระเจ้าและที่แทนในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน 네, 우리 오늘도 하나님 말씀 앞에 이렇게 모였습니다. วันนี้นะครับเราก็มาสามัคคีธรรมร่วมกันนะครับต่อเบื้องพระวจนะของพระเจ้าครับ 우리가 하나님 말씀을 배우는 이유는 하나님 말씀대로 따라서 살아가기 위하여 말씀을 배우는 겁니다. เหตุผลที่เราศึกษาหรือว่าเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ก็เพราะว่าเพื่อที่เรานั้นจะมีการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า หรือว่าตามพระคัมภีร์นะครับ 하나님께서는 모든 사람이 구원받을 수 있는 길도 준비해 두셨고요. และพระเจ้านั้นได้เตรียมหนทางที่มนุษย์ทุกคนนั้นสามารถที่จะได้ความรอดไว้แล้วด้วยนะครับ 그리고 구원받은 사람이 어떠한 길로 걸어가야 되는지 그 길도 하나님께서 말씀하여 주셨습니다. และยิ่งไปกว่านั้นนะครับพระเจ้านั้นได้ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์นะครับว่าคนที่ได้รับความรอดแล้วนั้นจะต้องดำเนินชีวิตยังไงและหนทางไหนนะครับ 여기 디모데후서 2장 5절 말씀을 보도록 ครับ 하겠습니다. และเราจะดูในพระธรรม2ทิโมธีนะครับบทที่2ข้อ5ด้วยกันนะครับ เราจะอ่านพร้อมกันนะครับ และนักกีฬาย่อมไม่ได้รางวัลถ้าเขาไม่แข่งขันตามกติกา อ่านด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ และนักกีฬาย่อมไม่ได้รางวัลถ้าเขาไม่แข่งขันตามกติกานะครับ 예, 하나님께서는 경기하는 자가 법대로 경기하지 아니하면 면류관을 얻지 못한다라고 하셨습니다. ครับและพระเจ้าพระเจ้าก็ได้เขียนไว้นะครับว่าถ้าไม่แข่งตามกติกาหรือว่าตามกติกาที่ตั้งไว้เนี่ยก็จะไม่ได้รับรางวัลนะครับ 우리 구원받은 사람은 경기하는 자와 같습니다. คนที่ได้ความรอดอย่างเราทั้งหลายนะครับก็เหมือนคนที่กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ 하나님께서 말씀하신 방법대로 우리가 살지 않으면 아무런 상도 받을 수가 없다는 것을 이야기하는 겁니다. และกำลังพูดกับเราอยู่แบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้รับบำเหน็จหรือว่ารางวัลอะไรเลยนะครับ 우리가 걷는 이 길 끝에는 바로 예수님께서 기다리고 있습니다. ปลายทางของเราที่เรานั้นกำลังเดินร่วมกันอยู่ตอนนี้นะครับปลายทางนั้นมีพระเยซูรออยู่ครับ 바로 우리가 이 말씀을 배움으로 바로 하나님께서 말씀하신 방법대로 바로 우리가 살아가는 것이다. 그 법대로 경계하는 것이다. 라는 것을 기억하고 우리가 이 말씀을 마음 가운데 두는 것이 필요합니다. เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เรานั้นจะเรียนและศึกษาถ้อยคำและพระวจนะของพระเจ้านะครับ เพื่อที่เรานั้นจะดำเนินชีวิตตามวิธีของพระเจ้าที่ได้กำหนดไว้ในพระคัมภีร์นะครับ และแข่งขันเหมือนนักกีฬาตามกฎนะครับ 이 오늘 나누고자 하는 주제도 바로 그와 같은 것입니다. และหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันครับ 바로 너희는
그리스도의 향기다라는 말씀입니다. ก็เป็นพระเจ้าของพระเจ้าที่กล่าวแบบนี้นะครับว่าท่านทั้งหลายเป็นกลิ่นหอมของพระคริสต์นะครับ 예, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านพระเจ้าของพระเจ้าข้อนี้ด้วยกันนะครับ แต่ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัยในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเรา 항상 우리를 그리스도 안에서 이기게 하시고 우리로 말미암아 각 처에서 그리스도를 아는 냄새를 나타내시는 하나님께 감사하노라. 우리 15절 말씀은 같이 읽도록 하겠습니다. ครับและในข้อ 15 นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับ เพราะว่าเราเป็นกลิ่นหอมที่พระคริสต์ถวายแด่พระเจ้าในหมู่คนที่กำลังจะรอด และในหมู่คนที่กำลังจะพินาศ 우리는 구원 얻는 자들에게나 망하는 자들에게나 하나님 앞에서 그리스도의 향기다라고 되어 있습니다. 우리는 구원 얻은 자들에게나 망하는 자들, 바로 심판받고 지옥 가는 사람들 앞에서 바로 그리스도의 향기라는 것을 기억해야 됩니다. เราจะต้องจำไว้แบบนี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในหมู่ของคนที่กำลังในหมู่คนที่ได้รับความรอดแล้ว หรือว่าในหมู่คนที่กำลังจะพินาศก็คือยังไม่ได้ความรอดก็คือคนที่จะตกนรกนะครับเหล่านั้นเป็นกลิ่นหอมของพระคริสต์ต่อคนเหล่านั้นอยู่ครับ 우리는 어떤 사람을 보면 야, 저 사람은 어떠어떠한 사람이다라고 이야기를 합니다. นี่คือเมื่อเราเห็นใครสักคนหนึ่งนะครับเมื่อเราเห็นคนนั้นเราก็จะพูดแบบนี้ใช่ไหมครับว่าอ๋อคนนี้เนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ 야, 저 사람은 우리 집안에서 잘 배우지 못한 예의가 없는 사람이구나라고 이야기하는 사람이 있죠. แล้วก็มีบางคนนะครับเมื่อเราเห็นเขาแล้วก็จะพูดแบบนี้ใช่ไหมครับว่าอ๋อคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีการศึกษาและเป็นคนที่ไม่มีมารยาทนะครับ 야, 어떤 사람은 말을 너무 심하게 하는 사람이 있습니다. แล้วก็บางคนเนี่ยก็มีคนที่พูดจารุนแรงเป็นคนที่พูดจารุนแรงใช่ไหมครับ 야, 이 사람은 가까이 하면 안 되는 사람이겠다라고 하는 사람도 있죠. แล้วก็จะมีบางคนนะครับที่เราคิดแบบนี้นะครับว่าอ๋อคนแบบนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เรานั้นไม่เหมาะสมหรือไม่สมควรที่จะอยู่ใกล้กับเขานี่เองนะครับ 야, 이 사람은 너무 괜찮은 사람이다. 항상 가까이 하고 싶다. 바로 그런 사람도 있는 겁니다. แล้วก็จะมีคนประเภทนี้อยู่ด้วยนะครับว่าเมื่อเราดูแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ใช้การได้คือเป็นคนที่ฉันเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้ด้วยนะครับ 사람은 생활 가운데 말과 행동으로 그 자기의 인격을 나타내는 겁니다. คือโดยการกระทำหรือว่าการแสดงออกมาหรือว่าคำพูดของแต่ละคนนะครับก็จะแสดงลักษณะหรือว่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยออกมานะครับ 바로 생활하는 모습이 바로 그 사람 자신이다라는 것이죠. และสามารถที่จะพูดแบบนี้ได้นะครับว่าลักษณะของการใช้ชีวิตของคนคนนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงตัวตนของตัวเองครับ 그래서 잠언 23장에 보면 마음의 생각이 어떠하면 그 위인도 그러하다라는 말씀을 하신 겁니다. และในพระเจ้าของพระเจ้านะครับในสุภาษิตบทที่23ข้อ7ได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าเพราะเขาคอยนับอยู่ในใจเขาพูดกับเจ้าว่าจงกินและดื่มเถิดแต่ใจของเขาไม่ได้อยู่กับเจ้านะครับ 바로 그 생각으로 말미암아 그 사람의 행동이 나온다라는 것을 이야기합니다. และคือกำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าด้วยการกระทำที่แสดงออกมานะครับด้วยคำพูดเนี่ยก็กำลังแสดงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมาอยู่นะครับ 열매를 보면 그 나무를 알 수 있습니다. คือเมื่อเราดูผลที่ออกมาของต้นอะไรก็ตามนะครับเราสามารถที่จะรู้ได้ว่านั่นเป็นต้นอะไรนะครับ 바로 그 사람의 행동과 말을 보면 그 사람 자체를 우리는 알 수가 있는 겁니다. นั่นคือเมื่อเราดูคำพูดและการกระทำของคนคนนั้นนะครับเราสามารถที่จะรู้ถึงตัวตนของคนคนนั้นได้ครับ 우리는 세상을 살아가면서 집에서 일하는 곳에서 또 내가 만나는 많은 사람들이 있습니다. นี่คือก็จะมีผู้คนมากมายนะครับที่เรานั้นได้พบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือว่าทางฝ่ายโลกที่ต่างๆนะครับ 그 만나는 사람들이 나를 볼 때 무엇을 생각할까? 나를 보고 무엇을 느낄까? เมื่อคนเหล่านั้นนะครับเห็นเราเนี่ยคนเหล่านั้นจะรู้สึกยังไงและกำลังคิดอะไรยังไงต่อเราอยู่นะครับ 바로 그것이 나의 향기라는 것입니다. เนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงกลิ่นของเรานะครับที่กำลังส่งกลิ่นออกไปนะครับ 내가 말하는 것, 내가 행동하는 것,
바로 나를 통해서 나오는 모든 것이 나의 향기이고 바로 나 자신인 것입니다. นี่คือเป็นกลิ่นของเรานะครับแล้วก็เป็นลักษณะเป็นตัวตนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเราหรือว่าการแสดงออกไปที่ผ่านทางตัวของเรานะครับ 여러분, 우리는 어떤 향기를 나타내고 있습니까? ทุกคนครับเรากำลังปล่อยกลิ่นแบบไหนออกไปอยู่ครับ 나를 만나는 사람들이 나를 보고 무엇을 느끼고 또 무엇을 보고 있을까요? เมื่อคนที่เรารู้จักนะครับดูชีวิตของเราเนี่ยกำลังรู้สึกถึงอะไรนะครับและกำลังเห็นอะไรอยู่ครับ 여러분, 작은 아이라도 그 행동을 통하여 그 마음을 나타낸다라고 말씀은 되어 있습니다. และในพระคัมภีร์ก็ได้เขียนไว้นะครับว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กน้อยก็ตามนะครับก็จะมีการประพฤติที่แสดงออกมาอยู่ครับ 그 아이의 행동을 보면 그 마음이 어떠한 것이 드러난다는 것입니다. นี่คือเมื่อดูการประพฤติหรือว่าการกระทำของเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ถึงตัวตนได้นะครับ 어떤 아이는 달라고만 하는 아이가 있습니다. อย่างเช่นนะครับเด็กบางคนเนี่ยก็แบบว่าจะขออย่างเดียวนะครับ 근데 어떤 아이는 너무 고마워요. 감사해요. 그렇게 표현하는 아이들도 있습니다. แต่ก็ยังมีเด็กบางคนเนี่ยที่แสดงออกแบบนี้นะครับว่าก็จะมีความรู้สึกหรือว่าจิตใจที่ขอบคุณอยู่เสมอครับ 어떤 아이는 엄마 아빠가 나에게 해준 것이 무엇이 있습니까? 라고 말도 합니다. และมีเด็กบางคนพูดแบบนี้นะครับว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีอะไรล่ะที่ทำเพื่อฉันบ้างนะครับ 어떤 아이는 엄마 아빠 저를 이 땅에 태어나게 해주신 것만으로도 너무나 감사해요 라는 아이가 있습니다. แต่ก็ยังมีเด็กบางคนนะครับที่พูดว่าแค่พ่อกับแม่ทำให้ฉันได้เกิดมาในโลกนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากแล้วนะครับ 그 아이를 보면 야, 그 마음 가운데 어떤 생각을 가지고 있는지 보이는 거죠. นี่คือโดยคำพูดของเด็กที่แสดงออกมานะครับมองเห็นถึงความคิดที่อยู่ในใจของเด็กเหล่านั้นครับ 그러면 나를 통해서 우리 다른 사람들은 어떤 향기를 느끼고 있을까요? แล้วโดยผ่านทางชีวิตของเราเนี่ยคนอื่นเนี่ยกำลังรู้สึกยังไงอยู่ล่ะครับ 우리는 성경 말씀을 통하여 내가 값으로 산 것이 되었고 나의 삶이 아니라 바로 주님의 것이다라고 말씀을 자주 듣습니다. และเราก็ได้ฟังพระเจ้าของพระเจ้าบ่อยนะครับว่าเรานั้นเป็นสิ่งทรงสร้างที่ถูกซื้อไว้แล้วด้วยราคาสูงนะครับดังนั้นเราจึงไม่ได้เป็นเจ้าของเราเองนะครับ 바로 내가 하나님을 위해서 무엇을 할까? 내가 교회를 위해서 무엇을 할까? 바로 고민하고 살아라라는 이야기입니다. และนั่นกำลังพูดกับเราอยู่แบบนี้นะครับว่าให้คิดและก็ไตร่ตรองอยู่เสมอว่า เราจะใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้าได้ยังไง และจะดำเนินชีวิตเพื่อคริสตจักรได้อย่างไรนะครับ 어떤 사람은 교회가 나를 위해서 무엇을 해줍니까? 라고 이야기합니다. และบางคนก็พูดแบบนี้และคิดแบบนี้นะครับว่า แล้วคริสตจักรล่ะได้ทำอะไรเพื่อฉันบ้างนะครับ 그런데 내가 바로 그리스도를 대신해서 이 땅을 살아가고 있다는 것을 우리는 기억해야 됩니다. และเราจะต้องจำไว้นะครับว่าเราเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อยู่ครับ 우리 구원받은 사람을 그리스도인이라고 이야기합니다. 크리스찬이라고 이야기합니다. คนที่ได้ความรอดแล้วนะครับเราเรียกว่าคริสเตียนนะครับ 이 크리스티안이라는 말 자체가 이 땅에서 예수님을 대신하여 살아가는 사람들이라는 뜻을 가지고 있는 겁니다. คำว่าคริสเตียนนะครับมีความหมายอยู่ว่าเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ครับ 예수님께서 내가 너를 위하여 피 흘려 죽었다. 이제 너는 나를 대신하여 이 땅에서 살아달라고 이야기하시는 겁니다. และพูดแบบนี้นะครับว่าเพราะว่าพระเยซูเนี่ยได้ตายแทนเราแล้วนะครับดังนั้นให้เรานั้นเนี่ยที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้แทนพระเยซูครับ 우리 고린도후서 5장 19절 말씀입니다. ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ19ครับ 네. 이는 하나님께서 그리스도 안에 계시사 세상을 자기와 화목하게 하시고 저희의 죄를 저희에게 돌리지 아니하시고 화목하게 하는 말씀을 우리에게 부탁하셨느니라. คือพระเจ้าให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศ 네, 20절 말씀입니다. ในข้อ20ครับ 예, 이 말씀은 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเรา
เราจึงวิงวอนให้ท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกับพระเจ้า 이름으로 우리가 그리스도를 대신하여 사신이 되어 하나님이 우리를 너희를 건면하신 것 같이 그리스도를 대신하여 간구하노니 너희는 하나님과 화목하라. 여기 19절 말씀에 보면 저희의 죄를 저희에게 돌리지 아니하셨다라고 되어 있습니다. และเมื่อเราดูในข้อ 19 นะครับ เราก็จะเห็นว่าไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขานะครับ 우리의 죄를 누구에게 돌리신 겁니까? แล้วความผิดของเราเนี่ยได้ไปให้ใครครับ 바로 우리의 죄 때문에 예수님께서 십자가에 돌아가신 겁니다. เพราะความผิดบาปของเรานะครับพระเยซูจึงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนครับ 이제 우리는 그리스도를 대신하여 사신이 되었다라고 말씀하시는 겁니다. ดังนั้นพระเจ้าของพระเจ้าข้อถัดไปกำลังพูดแบบนี้นะครับว่า ดังนั้นนะครับเราเนี่ยจึงเป็นทูตหรือว่าเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ครับ 우리는 그리스도를 대신하여 이 땅을 살아가는 사람들입니다. เราเป็นคนทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้แทนพระเยซูครับ 그러면 예수님께서 우리에게 무엇을 부탁하셨습니까? แล้วพระเยซูเนี่ยมอบอะไรหรือว่าฝากอะไรไว้ให้กับเราครับ 여기 보면 ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้นะครับ 화목하게 하는 말씀을 우리에게 부탁하셨다라고 되어 있습니다. และได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศนะครับ 바로 예수님께서 이루신 그 십자가를 바로 우리에게 맡기고 우리가 이 십자가 복음을 세상에 전하도록 맡기신 것입니다. พระเยซูมอบไว้ให้กับเรานะครับที่เรานั้นจะต้องประกาศให้กับทางโลกรู้ว่าโดยการเขียนของพระเยซูคริสต์นั้นทำให้สามารถทำให้คืนดีกับพระเจ้าได้นะครับ 이 한국말로 보면 우리에게 부탁하셨다. 예수님께서 우리에게 바로 그 화목하게 하는 말씀을 부탁하셨다라고 되어 있어요. และถ้าเกิดว่าเราดูในพระคัมภีร์ในฉบับของเกาหลีนะครับเราก็จะเห็นว่าได้เขียนไว้ว่าได้พุทธคาชตะได้ขอให้ได้ขอหรือว่าได้ไม่ใช่ได้ขอนะขอนะครับขอให้ประกาศนะครับ 바로 명령하신 것도 아니고 우리에게 맡기신 것입니다. เนี่ยคือเป็นคำสั่งก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าได้ฝากไว้ให้กับเรานะครับ 여러분 구원이란 무엇입니까? คำว่าความรอดนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ 우리 여기에 나오는 것처럼 저희의 죄를 저희에게 돌리지 아니하셨다. 바로 예수님의 피로서 얻은 속죄가 구원입니다. ความรอดก็คือการไถ่บาปนะครับก็คือโดยพระเจ้าของพระเจ้าข้อนี้ก็ได้เขียนไว้ว่า ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขานะครับ 그런데 그것만 알면 안 됩니다. แต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับ 바로 구원이라는 것은 바로 속죄고 십자가가 맞고 그리고 이 십자가를 전하는 것을 우리에게 맡기셨다는 것이 포함되어 있는 겁니다. นั่นคือรวมถึงนะครับไม่ใช่แค่ความรอดนั้นไม่ใช่แค่การไถ่บาปหรือว่าแค่นั้นนะครับแต่ว่ารวมถึงการที่มอบให้เรานั้นประกาศถึงการเขียนของพระเยซูคริสต์หรือว่าความรอดนี้ออกไปด้วยครับ 우리가 누구입니까? แล้วเรานั้นเป็นใครครับ 이제 우리가 이 땅에서 어떻게 살아야 되는 것입니까? แล้วเราจะต้องดำเนินชีวิตยังไงในโลกนี้ครับ 그리스도의 사신처럼 바로 예수님처럼 살아야 된다는 것을 이야기하시는 겁니다. และกำลังพูดกับเราอยู่แบบนี้นะครับว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตเหมือนการดำเนินชีวิตของพระเยซูครับ 이 그리스도의 사람들 구원받은 사람들은 하나님의 영이 이 안에 들어와 있는 사람들입니다. และคนที่ถูกนับว่าเป็นคริสเตียนนะครับก็เป็นคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยมาอยู่ในร่างกายของเขานะครับ 바로 예수님께서 우리와 함께하고 계시다라고 말씀하십니다. และพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงสถิตอยู่กับเรานะครับ 예수님의 뜻 가운데 이 땅에서 예수님을 대신하여 살아가는 사람들이 바로 크리스찬, 그리스도인인 것입니다. นี่คือคริสเตียนก็คือคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ในฐานะเป็นตัวแทนของพระเยซูนะครับ 그런데 우리가 이것을 기억하지 못하고 살아가다 보면 ถ้าเกิดว่าเราไม่นึกถึงสิ่งนี้ในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันนะครับ 우리가 헛되게 하루하루를 보낼 수가 있다는 거예요. เราสามารถที่จะใช้แต่ละวันของเรานั้นเป็นวันที่ไร้ค่าไปได้นะครับ 그래서 ประโยช 우리 น์ 스스로 묻고 대답해야 되는 것이 있습니다. และมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรานั้นจะต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองครับ 그리스도인이 누구입니까? คริสเตียนคือใคร 그리스도인이 무엇입니까? แล้วคริสเตียนเนี่ยคืออะไร 나는 무엇을 위해서
이 땅을 살아가는 것입니까? แล้วฉันดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร 이 단지 내가 예수님의 피로서 구원받았다. 이제 나는 천국 간다. 이것만 있는 것이 아니라는 거예요. นี่คือไม่ได้จบเพียงแค่ว่าฉันได้รับความรอดแล้วฉันเป็นคนที่ได้ขึ้นสวรรค์แล้วนะครับ 우리는 그렇게 이야기합니다. นี่คือเราก็พูดกันแบบนี้นะครับว่า 하지만 구원받은 사람은 새로운 생명을 받은 사람들입니다. แต่ว่าคนที่ได้รับความรอดแล้วนั้นเนี่ยเป็นคนที่ได้รับชีวิตใหม่แล้วนะครับ 우리 고린도후서 5장 17절 말씀입니다. ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17ครับ 예, 이 말씀 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านในข้อนี้ด้วยกันนะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. 여러분, 우리는 새로운 피조물, 새로운 목적을 위해서 만들어진 존재입니다. เราเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วนะครับเพื่อเป้าหมายใหม่ครับ 바로 하나님과 화목되어서 예수님을 대신하여 이 땅을 살아가기 위하여 우리는 살아가는 것입니다. เราดำเนินชีวิตในโลกนี้เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์นะเพราะว่าเรานั้นเป็นคนที่ได้รับการคืนดีกับพระเจ้าแล้ว 예수님께서 이 땅에 오신 목적이 무엇입니까? และเป้าหมายของพระเยซูที่มาในโลกนี้คืออะไรครับ 우리 인자에 온 것은 바로 잃어버린 자를 찾아서 구원하기 위하여 이 땅에 오셨다라고 하셨습니다. และพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับว่า เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด 바로 잃어버린 자, 지옥 가는 자를 건지기 위하여 바로 예수님께서 이 땅에 오신 겁니다. พระเยซูในโลกนี้เนี่ยเพื่อที่จะช่วยคนที่จะตกนรกเนี่ยช่วยให้รอดครับ 예수님께서 이 땅에서 자기 자신을 위하여는 아무런 삶도 살지 않았습니다. พระเยซูเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อตัวเองเลยนะครับ 정말 자기가 아니고 정말 잃어진 자, 영혼을 위한 삶을 살았던 것입니다. และได้ดำเนินชีวิตเพื่อจิตวิญญาณที่หลงหายนะครับ 우리에게도 동일한 길이 있습니다. และเช่นเดียวกันนะครับเราก็มีหนทางนั้นเหมือนกันนะครับ 여기 한번 보세요. ดูในข้อนี้นะครับ 우리 말씀 같이 한번 읽도록 ครับ 하겠습니다. และเราจะอ่านพระคัมภีร์ในข้อนี้ด้วยกันนะครับ และให้เป็นเหมือนข้าพเจ้าเองที่พยายามทำทุกสิ่ง เพื่อให้พอใจทุกคนไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่เห็นแก่ประโยชน์ของทุกคนมากมาย เพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด 예, 나와 같이 모든 일에 모든 사람을 기쁘게 하여 나의 유익을 굳이 아니하고 많은 사람의 유익을 구하여 저희로 구원을 얻게 하라. 바로 하나님께서 우리에게 맡기신 것입니다. นั่นคือเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นทรงมอบหรือว่าฝากไว้ให้กับเรานะครับ 이제 더 이상 우리는 나 자신의 유익을 구하는 사람들이 아닙니다. ดังนั้นเราจึงไม่ใช่คนที่จะแสวงหาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองอีกต่อไปครับ 이 교회당에 나오는 것도 너무 잘하신 거예요. เนี่ยคือการที่เรามาเข้าโบสถ์แบบนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำได้ดีมากเลยครับ 그런데 더 대화. 중요한 것이 있다는 것을 기억해야 됩니다. แต่ว่าเราจะต้องจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าอยู่ครับ 바로 나의 유익이 아니고 많은 사람의 유익을 구하여 저희로 구원을 얻게 하는 겁니다. ก็คือการที่เรานั้นจะไม่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองนะแต่ว่าเพื่อประโยชน์ของผู้คนมากมาย เพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับความรอดครับ 여러분 우리가 예수님에 대하여 깊은 생각이 필요합니다. เรานั้นจะเป็นต้องมีความเราจำเป็นต้องมีการคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ครับ 여기 히브리서 12장 2절 말씀을 같이 찾도록 하겠습니다. เราจะเปิดด้วยกันในพระธรรมฮีบรูบทที่12ข้อ2ครับ 히브리서 12장 2절입니다. ฮีบรูบทที่12ข้อ2ครับ 네, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับ โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระองค์ทรงสู้ทนต่อกังเขน เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า 믿음의 주요 또 온전케 하시는 이인 예수를 바라보자. 저는 그 앞에 있는 즐거움을 위하여 십자가를 참으사 부끄러움을 개의치 아니하시더니 하나님 보좌 우편에 앉으셨느니라.
여러분 십자가를 참으셨습니다. พระองค์นั้นได้ทรงอดทนนะครับต่อกางเขนครับ 바로 십자가의 고통을 참으신 것이고 6시간 또 십자가에 못 박혀 돌아가시기 전에 120대의 매를 맞으셨습니다. ก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงบนไม้กางเขนนะครับได้ถูกเฆี่ยนตีถึง120ทีนะครับและได้ทนทุกข์ทรมานนะครับอยู่บนไม้กางเขนตลอด6ชั่วโมงครับ 여러분 여기 한번 보세요. ดูตรงนี้นะครับ 부끄러움을 개의치 아니했다고 되어 있습니다. และได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าไม่ได้อับอายในสิ่งเหล่านั้นนะครับ 어떤 부끄러움입니까? นี่คือความอับอายอะไรครับ 이 부끄러움이 어떤 부끄러움일까요? นี่คือความอับอายตรงนี้เนี่ยคือหมายถึงอับอายอะไรครับ 우리가 그 영상으로 볼 때는 예수님께서 바지는 입고 있잖아요. นี่คือเมื่อเราในวิดีโอจำลองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพระเยซูนั้นเนี่ยก็ยังสวมกางเกงอยู่ใช่ไหมครับ 하지만 그 당시에 십자가에 못 박혀 죽는 사람들은 모든 옷을 발가 벗겨서 죽였습니다. แต่ว่าการถูกตรึงบนไม้กางเขนในสมัยนั้นเนี่ยจะต้องถอดออกทั้งหมดเลยนะครับ 아무것도 입지 않은 คือไม่ได้ใส่อะไรเลย 그 부끄러운 모습을 보이셨던 겁니다. นี่คือได้เห็นถึงความอับอายแบบนั้นนะครับ 그런데 แต่ว่า 어떻게 그것을 참으셨을까? แต่ว่าอดทนต่อสิ่งนั้นได้อย่างไรนะครับ 여기 다시 한번 보세요. คือเราจะดูด้วยกันอีกรอบหนึงนะครับ 저는 그 앞에 있는 즐거움을 위하여 참으셨던 겁니다. เพื่อความยินดีนะครับพระเยซูเนี่ยจึงสู้ทนต่อกางเขนครับ 어떤 즐거움일까요? นี่คือความยินดีอะไรเลยครับ 어떤 즐거움을 보고 예수님께서 그 고통과 부끄러움을 참을 수 있었을까요? เพราะความยินดีอะไรเลยครับพระเยซูเนี่ยจึงทนความอับอายและความทุกข์ทรมานเหล่านั้นได้เลยครับ 많은 사람을 구원하고 또 나를 구원하시는 그 구원을 받을 겁니다. นั่นคือคงจะมองดูที่ความรอดของผู้คนมากมายรวมถึงความรอดของเราด้วยนะครับ 그리고 แล้วก็ 잘 보세요. ดูดีๆนะครับ 천국 가는 것만 받던 것이 아니고 구원받은 사람들이 예수님의 십자가에 감사하고 마음이 바뀌고 생활이 바뀌어서 주님을 위하여 살아가는 그 즐거움을 예수님은 받던 것입니다. พระเยซูเนี่ยไม่ได้มองเห็นแค่ตรงนั้นนะครับแต่ว่ามองเห็นถึงความชื่นชมยินดีของคนที่ได้ความรอดแล้วที่ดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์นะครับ 우리가 어떻게 살아가는가에 따라서 예수님께 기쁨이 될 수도 있고 예수님께 슬픔이 될 수도 있는 겁니다. ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของเรานะครับว่าจะทำให้พระเยซูนั้นทรงเสียพระทัยหรือว่าทำให้พระเยซูนั้นทรง네. ทรงพระพระทัยนะครับ 하나님은 피곤하지 않습니다. พระเจ้าเนี่ยไม่มีความเหนื่อยเพลียนะครับ 하지만 예수님은 피곤하셨습니다. แต่ว่าพระเยซูเนี่ยได้เหนื่อยเพลียนะครับ 하나님께서는 뭔가를 먹지 않습니다. พระเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินอะไรเลยนะครับ 하지만 예수님은 배고팠고 목마르셨습니다. แต่ว่าพระเยซูนั้นหิวและก็หายครับ 바로 이 땅에 오시기 위하여 신적인 모든 것을 버리시고 이 땅에 오셨던 겁니다. เพื่อที่พระองค์เนี่ยจะเสด็จเข้ามาในโลกนี้เนี่ยพระองค์เนี่ยได้สละทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์นะครับ 여러분 예수님께서 십자가에 돌아가기 전에 기도했던 내용이 있습니다. และยังมีเนื้อหาเกี่ยวกับคำอธิษฐานของพระเยซูก่อนที่จะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนอยู่นะครับ 여기 한번 보세요. ดูตรงนี้ครับ 베드로와 세베대의 두 아들을 데리고 가실새 고민하고 슬퍼하사라고 되어 있습니다. และได้เขียนไว้ว่าพระองค์ก็ทรงพาเปโตรกับบุตรทั้งสองของเซเบดีไปด้วยพระองค์ทรงเริ่มโศกเศร้าและทรงทุกข์ใจอย่างยิ่ง 여러분 왜 고민하고 슬퍼했을까? แล้วทำไมถึงมีความทุกข์โศกแบบนั้นล่ะครับ 이에 말씀하시되 내 마음이 심히 고민하여 죽게 되었으니 너희는 여기 머물러 나와 함께 깨어 있으라 하시고 จึงตรัสกับพวกเขาว่าใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตายจงอยู่ที่นี่และเฝ้าระวังกับเรา 고민하고 슬퍼하셨습니다. นี่คือพระเยซูเนี่ยได้กังวลแล้วก็ได้เศร้าโศกเสียใจนะครับ 죽음에 대한 동일한 두려움을 가지고 계셨습니다. และมีความกลัวเกี่ยวกับความตายเนี่ยเหมือนกันครับ 그래서 하나님께 어떻게 기도했습니까? แล้วได้อธิษฐานกับพระเจ้ายังไงครับ 여기 한번 보시면 ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้นะครับ 아버지여 만일 할만하시거든 이 잔을 내게서 지나가게 하옵소서. 그러나 나의 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 하옵소서 하시고
โอพระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ 여러분, ทุกคนครับ 우리는 누군가가 밥을 사주면 그 감사함을 기억합니다. 누군가가 나에게 내가 배가 고플 때 ถ้าเกิด 밥을 ว่านะค 사주면 รับมีใครเนี่ยเลี้ยงข้าวกับเราสักมื้อนะครับให้เราสักมื้อเนี่ยเราก็จะมีจิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับคนนั้นใช่ไหมครับ 내가 어려울 때 ในตอนที่เรายากลำบากนะครับ 이 생각하지도 못했는데 큰 도움을 받는다라면 우리는 그 도움을 항상 기억할 겁니다. ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยมาช่วยเหลือเราแม้กระทั่งเราเนี่ยคิดไม่ถึงเลยนะครับเราก็จะรู้สึกขอบคุณอยู่เสมอนะครับ 그렇지 않습니까? หรือว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ 내가 어렵고 힘들 때 나를 도와줬던 사람은 평생 기억하고 감사하는 마음을 가지게 되어 있습니다. เราก็จะมีจิตใจที่ขอบคุณตลอดทั้งชีวิตของเรานะครับเมื่อมีคนมาช่วยเหลือเรานะครับในยามที่เรานั้นทุกข์ยากลำบากครับ 그런데 แต่ว่า 우리가 예수님에 대한 고마움과 감사함을 어떻게 쉽게 잊을 수 있겠습니까? แต่ว่าการขอบคุณของเราที่มีต่อพระเยซูเนี่ยทำไมเราถึงลืมไปกันง่ายมากเลยนะครับ 누군가가 이야기했습니다. และมีบางคนเนี่ยได้กล่าวไว้แบบนี้นะครับว่า 그 고마움과 예수님에 대한 고마움과 감사함을 쉽게 잊고 산다라면 그 사람은 동물보다 못한 사람일 것이다. ก็มีคนกล่าวไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยได้หลงลืมการที่จะรู้สึกไม่มีใจที่รู้สึกขอบคุณพระเยซูนะครับลืมไปง่ายๆเลยเนี่ยก็เป็นคนที่แย่มากกว่าสัตว์นะครับ 여러분 동물들도 은혜를 갚는 동물들이 얼마나 많이 있습니까? เนี่ยคือก็มีสัตว์หลายชนิดนะครับที่มีจิตที่รู้จักนะครับสำนึกบุญคุณนะครับหรือว่าบุญคุณอย่างเงี้ยนะครับ 우리가 예수님께 받은 은혜와 그 사랑, 우리가 그 십자가를 기억할 때 매일매일 감사함으로 살아갈 수가 있습니다. เราสามารถที่จะมีการดำเนินชีวิตที่ขอบคุณในทุกๆวันได้นะครับเมื่อเราระลึกถึงความรักของพระเยซูบนไม้กางเขนครับ 예, 여기 다시 한번 보겠습니다. แล้วเราจะดูตรงนี้ด้วยกันอีกรอบหนึงเลยครับ 예, 이 말씀 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและในข้อนี้เราจะอ่านด้วยกันครับ และให้เป็นเหมือนข้าพเจ้าเองที่พยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้พอใจทุกคนไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนมากมาย เพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด 나와 같이 모든 일에 모든 사람을 기쁘게 하여 나의 유익을 굳이 아니하고 많은 사람의 유익을 구하여 저희로 구원을 얻게 하라. 이제 나의 삶도 예수님처럼 살아야 되는 것을 이야기합니다. และกำลังพูดกับเราแบบนี้นะครับว่าเราจะต้องมีการดำเนินชีวิตที่เหมือนพระเยซูครับ 나를 기쁘게 하는 삶이 아니라 모든 사람을 기쁘게 하고 나의 유익을 굳이 아니하고 구하여 저희로 구원을 얻게 하라라고 말씀하신 겁니다. และได้พูดไว้แบบนี้นะครับว่าเพื่อให้ทุกคนนั้นพอใจนะครับไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเองก็คือเพื่อประโยชน์ของผู้คนมากมายเพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นได้รับความรอดครับ 여러분 그렇게 살아갈 때 우리에게는 향기가 나타나는 겁니다. และเมื่อเรามีการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับโดยผ่านทางชีวิตของเราก็จะมีกลิ่นหอมเนี่ยออกไปครับ 우리 요한복음 11장에 보면 나사로가 죽어서 무덤에 들어갔습니다. และเมื่อเราดูในพระกิตติคุณยอห์นบทที่11เนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องราวของลาซารัสที่ตายไปแล้วแล้วก็ไปถึงหลุมฝังศพแล้วนะครับ 예수님께서 돌을 치우라라고 이야기하니까 죽은 지 4일이나 지나서 냄새가 납니다라고 이야기했습니다. และเมื่อพระเยซูตรัสสั่งว่าให้เอาก้อนหินออกไปนะครับและผู้คนก็บอกว่าผ่านไป4 วันแล้วก็มีกลิ่นเหม็นของศพเนี่ยออกมาด้วยแล้วนะครับ 여러분 그 무덤에서 어떤 냄새가 나겠습니까? แล้วที่อุโมงค์ฝังศพแห่งนั้นเนี่ยมีกลิ่นอะไรออกมาครับ 바로 이 사람의 몸이 썩는 냄새가 나는 겁니다. ก็จะมีกลิ่นเหม็นของร่างกายของมนุษย์ที่เน่านะครับ 여기 요한복음 12장 3절입니다. และในยอห์นบทที่12ข้อ3ครับ 이 말씀 같이 한번 우리 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านในข้อนี้ด้วยกันนะครับ มารีเอาน้ำมันหอมนารดาบริสุทธิ์หนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ซึ่งมีราคาแพงมากมาชโลมพระบาทพระเยซู และเอาผมเช็ดพระบาทของพระองค์เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น
마리아는 지극히 비싼 향유, 곧 순전한 나드 한 근을 가져다가 예수의 발에 붓고 자기 머리털로 그의 발을 씻으니 향유 냄새가 집에 가득하더라. 향유 냄새가 집에 가득하더라. 라고 되어 있어요. และได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าน้ำหอมนั้นเนี่ยกลิ่นน้ำหอมเนี่ยเต็มไปหมดในบ้านหลังนั้นนะครับ 자, 보세요. ดูนะครับ 이 죽은 지 나흘 된 무덤에서는 시체가 썩는 냄새가 납니다. เนี่ยคือในอุโมงค์ฝังศพนะครับก็จะมีกลิ่นนะครับเหม็นของศพนี่ออกมาครับ 하지만 향유가 깨어진 그 집에서는 향유 냄새가 가득하게 되는 겁니다. แต่ว่าในบ้านที่มีน้ำมันหอมนาราดานะครับก็จะมีกลิ่นน้ำหอมเนี่ยฟุ้งเต็มบ้านเลยนะครับ 여러분, 우리는 어떠할 때 우리의 향기, 그리스도의 향기가 가득하게 될까요? แล้วเมื่อไหร่นะครับชีวิตของเราถึงจะมีกลิ่นหอมของพระเยซูคริสต์เนี่ยโชยออกมาครับ 바로 우리 자신이 아니고 남을 향하여 살아갈 때 향기가 가득하게 되는 겁니다. และก็จะมีกลิ่นแบบนั้นออกมานะครับเมื่อเรานั้นมีการดำเนินชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับไม่ใช่เพื่อตัวเองครับ 예수님께서 돌아가실 때, 그 십자가에 못 박히실 때 자기를 못 박는 사람들을 용서해 달라고 기도했습니다. และในตอนที่พระเยซูนะครับถูกตึงบนไม้กางเขนพระเยซูก็อธิษฐานว่าขอให้ยกโทษและอภัยให้กับคนเหล่านั้นที่ตรึงพระองค์เนี่ยเองบนไม้กางเขนครับ 그 누가복음 23장 말씀인데요. ในลูกาบทที่ 23 ครับ 여기 한번 보세요. 예수께서 가라사대 아버지여 저희를 사하여 주옵소서 자기의 하는 것을 알지 못함이니이다 하시더라. พระเยซูตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงยกโทษพวกเขาเพราะเขาไม่รู้กำลังทำอะไร แล้วพวกเขาก็เอาฉลองพระองค์มาจับฉลากแบ่งกัน 여러분 여기 십자가의 자리가 예수님께서 이 땅에 오셔서 바로 예수님의 향기가 가장 가득한 자리라고 할 수 있습니다. สามารถที่จะพูดแบบนี้ได้นะครับว่าในการเสด็จมาของพระเยซูในโลกนี้นะครับกางเขนนั้นเป็นสถานที่ที่มีกลิ่นหอมของพระเยซูเนี่ยโชยออกมามากที่สุดครับ 그런데 แต่ว่า 우리 스데반이라는 사람이 있습니다. แต่ว่ามีคนที่ชื่อว่าสเตเฟนอยู่นะครับ 복음을 전했습니다. ได้มีการประกาศข่าวประเสริฐ 사람들에게 돌을 맞아 죽임을 당했습니다. และในระหว่างที่ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยก็โดนผู้คนเนี่ยเอาก้อนหินขว้างตัวเองแล้วก็จะตายอยู่แล้วนะครับ 네, 여기 보세요. ดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ 저희가 돌로 스데반을 치니 스데반이 부르짖어 가로되 주 예수여 내 영혼을 받으시옵소서 하고 ขณะที่พวกเขาเอาหินขว้างสเตเฟนอยู่นั้นท่านร้องทูลว่าข้าแต่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วย 예, 우리 60절 말씀은 같이 읽겠습니다. และในข้อที่ 60 นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับ แล้วสเตเฟนก็คุกเข่าลงร้องเสียงดังว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขาเพราะบาปนี้เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วก็สิ้นใจ 무릎을 꿇고 크게 불러 가로되 주여 이 죄를 저들에게 돌리지 마옵소서 이 말을 하고 자니라. 여러분 스데반은 어떤 마음이기에 이러한 기도를 드릴 수가 있었을까요? นั่นคือสเตเฟนเนี่ยจะต้องมีจิตใจแบบไหนครับถึงจะมีการอธิษฐานแบบนี้ออกมาได้ 우리는 예를 들어 오토바이를 타고 가다가 เนี่ยคืออย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อเรามีการขับมอไซค์ไปนะครับ 옆에 있던 오토바이가 갑자기 들어왔어요. เนี่ยคือมีมอไซค์ที่อยู่ข้างๆเนี่ยมาตัดหน้ากระทันหันนะครับ 그러면 어떤 마음이 들어요? ก็จะมีความรู้สึกยังไงครับ 아이고 웃으면서 เรายิ้มให้หรือเปล่าครับ 화장실이 급하시구나. อ๋อยิ้มแล้วก็บอกอ๋อคนนี้เนี่ยน่าจะไปรีบเข้าห้องน้ำนะครับ 빨리 가고 싶어서 อ๋อ 그러시구나. เพราะว่าอยากจะไปเข้าห้องน้ำเร็วๆนะครับ 그런 마음이 들어요. ครับ 아니면 มีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ 마음 가운데 어떤 마음이 올라와요. หรือว่าจะมีความรู้สึกอื่นเข้ามาในจิตใจของเราครับ 근데 스데반은 돌로 맞았습니다. แต่ว่าสเตเฟนเนี่ยถูกก้อนหินเนี่ยขว้างนะครับ 자기가 잘못한 것이 아니고 복음 때문에 돌을 맞고 죽은 겁니다. ไม่ได้เป็นเพราะความผิดของตัวเองนะครับแต่ว่าเพราะการประกาศข่าวประเสริฐครับ 그런데 이 죄를 저들에게 돌리지 마옵소서. 예수님과 똑같은 기도를 했던 거예요. ได้มีการอธิษฐานที่เหมือนกับคำอธิษฐานของพระเยซูนะครับว่าอย่าทรงถือโทษความบาปของเขาเหล่านี้เลยนะครับ 여러분 ทุกคนครับ 언제 우리를 통하여 그리스도의 향기가 나타날까? แล้วเมื่อไหร่เลยครับโดยผ่านทางชีวิตของเราถึงจะมีกลิ่นของพระเยซูเนี่ยโชยออกมา 바로 나를 위하여 살지 않고 바로 예수님을 위하여 복음을 위하여 살아갈 때 우리는 나를 통하여 그리스도의 향기가 나타나는 것입니다. และเมื่อเรามีการดำเนินชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับและไม่ได้ดำเนินชีวิตเพื่อตัวเองเนี่ยเราก็จะมี
การส่งกลิ่นของพระเยซูคริสต์เนี่ยออกมาทางชีวิตของเราครับ 신앙생활은 การดำเนินชีวิตในความเชื่อนะครับ 바로 예수님을 대신하여 내가 살고 있다는 것을 기억하고 바로 그 목적을 위하여 살아가는 것입니다. การดำเนินชีวิตในความเชื่อคือการที่เรานั้นดำเนินชีวิตในโลกนี้เป็นตัวแทนหรือเป็นทูตของพระเยซูนะครับนั่นคือเป้าหมายการใช้ชีวิตของเราที่เหลืออยู่ในโลกนี้ครับ 어떻게 하면 신앙생활을 잘할 수 있을까요? และเราจะต้องทำอย่างไรเราถึงจะมีการดำเนินชีวิตในความเชื่อได้เป็นอย่างดีแหละครับ 여러분 창세기에 보면 ถ้าเกิดว่าเราดูในพระธรรมปฐมกาลนะครับ 네, 바로 많은 사람들은 도시를 바로 도시 가운데 구했습니다. 도시 가운데 살면서 성을 쌓고 살았습니다. ก็มีผู้คนมากมายหลายคนนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแล้วก็สร้างเมืองอยู่นะครับ 하지만 아브라함, แต่ว่าอับราฮัม 이삭, อิสานะครับ 야곱, ยาโคบ 그 모든 사람들은 장막, 바로 텐트 가운데 살았습니다. แต่ว่าบุคคลในความเชื่อเหล่านั้นนะครับก็ได้ดำเนินชีวิตอยู่ข้างนอกอยู่ในเต็นท์อยู่ในพระพลาครับ 우리 이 땅에 살아가는 사람들은 이 땅만을 바라보면서 살아가고 있는 거예요. คนในโลกนี้นะครับดำเนินชีวิตในโลกนี้โดยการจดจ่อและมองอยู่ที่ทางฝ่ายโลกเท่านั้นนะครับ 우리는 어디를 바라보면서 살아가는 사람들입니까? และเราเป็นคนที่กำลังดำเนินชีวิตและจดจ่อมองอยู่ที่ไหนครับ 바로 더 나은 본향 하나님의 나라를 바라보고 살아가는 사람들입니다. เราเป็นคนทั้งหลายที่กำลังดำเนินชีวิตนะครับ โดยจดจ่อและรอคอยที่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอยู่ครับ 그래서 ดังนั้นนะครับ 정말 우리는 그리스도의 향기다. ดังนั้นเราทั้งหลายนะครับจึงเป็นกลิ่นหอมของพระเยซูคริสต์นะครับ 정말 내가 내 자신을 포기하고 주님을 위하여 살아가고 있는가? นี่คือเราจะต้องดูชีวิตของตัวเราเองนะครับว่าเรานั้นเป็นคนที่กำลังดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าก็คือทิ้งชีวิตของตัวเองเราอยู่หรือไม่นะครับ 사람들이 나를 볼 때 เมื่อคนอื่นนะครับหรือว่าผู้อื่นเนี่ยมองดูชีวิตของเรานะครับ 정말 예수님을 바라보고 예수님의 향기를 느낄까? นี่คือจะรู้สึกถึงพระเยซูแล้วก็กลิ่นของพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของเราหรือไม่นะครับ 우리는 우리를 포기하고 주님을 위하여 살아갈 때 바로 그리스도의 향기가 더욱더 드러나게 되는 것이다. และเมื่อเรามีการดำเนินชีวิตเพื่อพระเยซูเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวเองกลิ่นของพระเยซูนั้นก็จะออกมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ 여러분 요즘 날씨가 너무 덥습니다. ในช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะครับ 또 비도 많이 와요. แล้วฝนตกเยอะด้วย 그래서 장마가 시작된 것 같아요. ก็เหมือนกับว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ 그러니까 덥기도 하고ร้อนด้วย 그다음에 습기도 많아서 참 하루하루가 힘들기도 합니다. อากาศก็ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกเหนียวตัวด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะครับ 하루 마치고 집에 들어가면 힘이 없어요. นี่คือตลอดทั้งวันเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับกลับเข้าบ้านแล้วเนี่ยก็ไม่มีแรงแล้วนะครับ 그런데 แต่ว่า 이 세상 살아가는 것은 힘든 것입니다. คือแน่นอนอยู่แล้วนะการใช้ชีวิตในโลกนี้เนี่ยมันมีเหนื่อยอยู่แล้วนะครับ 그런데 แต่ว่า 우리는 예수님을 믿는 사람이고 예수님을 대신하여 살아가는 사람들입니다. แต่ว่าเราเป็นคนทั้งหลายที่เชื่อพระเยซูและใช้ชีวิตแทนพระเยซูอยู่ครับ 예수님을 만났을 때 ในตอนที่เราได้พบกับพระเยซูนะครับ 먹고 사는 문제 때문에 예수님을 생각하지 못하고 살았어요 라고 이야기할 수는 없잖아요. เราไม่สามารถที่จะพูดกับพระเยซูแบบนี้ได้ใช่ไหมครับว่าเพราะว่านั้นยุ่งและวุ่นวายอยู่กับการกินการใช้ชีวิตของเราจึงไม่ได้ระลึกถึงพระเยซูหรือว่านึกถึงพระเยซูเนี่ยเราพูดแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ 우리는 결국 예수님을 만나게 될 것입니다. แน่นอนนะครับเราก็เป็นคนทั้งหลายที่จะได้พบกับพระเยซูแน่นอนครับ 여러분 신앙에 실패한 사람 한 사람만 설명드리고 마치겠습니다. ครับแล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับคนที่ล้มเหลวการดำเนินชีวิตในความเชื่อให้หนึ่งคนแล้วก็จะจบพระวจนะธรรมเจ้านะครับ 여기 한번 보세요. ดูในข้อนี้นะครับ 여기 데마라는 사람이 나옵니다. ก็จะมีคนที่ชื่อว่าเดมาเนี่ยปรากฏอยู่ในข้อนี้นะครับ 같이 한번 읽겠습니다. ครับและเราจะอ่านด้วยกันนะครับ เพราะว่าเดมาสหลงรักโลกนี้และทิ้งข้าพเจ้าไปยังเมืองเทสาโลนิกาแล้ว ส่วนเครเซนไปที่แขวนกาลาเทียเทซัสไปที่แขวนดานมาเทีย 데마는 이 세상을 사랑하여 나를 버리고 데살로니가로 갔고 그레세게는 갈라디아로 디도는 달마디아로 갔고 데마는 사도 바울의 동역자였습니다. เดมาสเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นผู้รับใช้ร่วมกันนะครับกับเปาโลครับ 바울과 함께 복음을 위하여 살았던 사람입니다. เดมาสเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินชีวิตประกาศข่าวประเสริฐกับเปาโลนะครับ 그런데 แต่ว่า 실패한 이유가 และ 무엇입니까? เหตุผลที่ล้มเหลวนะครับคืออะไรครับ 이 세상을 사랑하여
หลงรักโลกนี้นะครับ 바로 세상이 커졌던 겁니다. นั่นคือหมายความว่าโลกเนี่ยในมุมมองของเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มานะครับ 여러분, 세상이 커지면 예수님은 작아집니다. ถ้าเกิดว่าโลกเนี่ยใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพระเยซูก็จะเล็กลงเรื่อยๆครับ 내가 커지면 예수님이 작아집니다. ถ้าเกิดว่าเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับพระเยซูก็จะเล็กลงเรื่อย 우리는 바로 예수님의 향기, 그리스도의 향기다라는 것을 꼭 기억하고 정말 나를 통하여 복음이 전파되도록 우리가 더욱더 이 길을 전심전력해야 되겠습니다. ๆครับเราก็จะต้องนำชีวิตในทางนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ